ตำหมูยอเพชรชวนหิว PRP Channel สวัสดีครับผมมาครับวันนี้ได้เป็นเมนูตำหมูยอแล้วก็ลาบหมูน้ำตกผักก็มีกระเจี๊ยบแบบก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็มีผักกาดขาวนิดหน่อยข้าวเหนียว10 บาทข้าวเหนียว20 บาทมาครับทานข้าวด้วยกันครับผมสดน้ำลงหน่อยตำหมูยอตำหมูยอใส่ขนมจีนปูดองปูดองไม่เค็มหมูน้ำตก
อนุญาตใช้มือนะครับล้างมือมาแล้วแหละหมูน้ำตกช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะขนมจีนนะอืมอาจจะดูไม่สุภาพก็ขอประทานอภัยนะครับมาครับมาทานแล้วกันลาบหมูความลาบหมูนี่มีความกลมกล่อมมากแล้ว
อร่อยนัวต้องดูใหม่แล้วน้ำส้มตำนัวมากต้องดูตับไหมหัวคักพี่น้องหมูยอครับ
อืมขออนุญาตดูดนิ้วไหลจังเลยหอมผักอืมอืมจับหลายพี่น้องเอ้ยมะนาวอืม
หมดไปแล้วนะครับ1 มื้อคลิปนี้ก็กราบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆพี่ป้านาอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาติดตามที่เมตตาดูคลิปของเพชรจุนหิว PRP Channel ที่คอยมาเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ อาจจะพูดได้ติดขัดถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพชรชวนหิว PRP Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ